ปลากรอบนะครับปลากรอบสมุนไพรขนาด250 กรัมนะครับคุณลูกค้าวันนี้นะใครที่ยังไม่เคยรับประทานหรือว่ายังไม่เคยกดสั่งซื้อที่ร้านครัวแม่ลินนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมสินค้าก่อนก็ได้นะครับสินค้าของเราเนี่ยมีทั้งหมด71 SKU ด้วยกันนะครับก็ตอนนี้พยายามลงสินค้าเรื่อยๆนะครับแล้วเราเนี่ยมีการที่จะสั่งผลิตสินค้าเร็วๆนี้นะครับก็ให้ลูกค้านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านครัวแม่ลินเราด้วยนะครับ